รู้ไหมว่าคนเดินบนดวงจันทร์12 คนแต่คนลงไปจุดลึกที่สุดของมหาสมุทรแค่3 คนทำไมเราอยากรู้ว่าข้างบนมีอะไรมากกว่าข้างล่างและที่บ้ากว่านั้นทั้งสองที่มืดเหมือนกันกว้างเหมือนกันและเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้เหมือนกันคืนนี้เราจะพาพวกเราไปสำรวจความมืดสองแบบที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจความมืดใต้เท้ากับความมืดเหนือหัวและพวกเราจะได้เห็นว่าทั้งสองที่มันเหมือนกันมากกว่าที่คิดจนบางทีอาจทำให้เราตั้งคำถามว่าเราเข้าใจบ้านของเราจริงๆหรือเปล่าลองนึกภาพดูนะตอนนี้คุณนั่งอยู่บนโลกข้างล่างคุณลึกลงไป11 กิโลเมตรคือก้นมหาสมุทรที่มืดสนิทแรงดันบดขยี้ทุกอย่างไม่มีแสงส่องถึงข้างบนคุณไกลออกไปไม่มีที่สิ้นสุดคืออวกาศที่ว่างเปล่าเย็นเยือกยับและกว้างใหญ่เกินจินตนาการคุณลอยอยู่ตรงกลางระหว่างความมืดสองแบบที่ทั้งสองแบบเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่จริงๆและนั่นแหละคือตำแหน่งของมนุษย์ในจักรวาลนักดำน้ำที่ลงไปถึงก้นมหาสมุทรคนแรกคือแจ็ค สปิกคาร์ดกับดอน วอลช์ในปี 1960 พวกเขาลงไปในเรือดำน้ำเล็กๆชื่อ 3S ใช้เวลาลงไป5 ชั่วโมงและตอนที่ถึงก้นพวกเขาเห็นอะไรรู้ไหมปลาตัวแบนกำลังว่ายอยู่ในที่ที่ไม่ควรมีอะไรมีชีวิตอยู่ได้นั่นคือครั้งแรกที่มนุษย์รู้ว่าชีวิตอยู่ได้ทุกที่แม้แต่ในนรก52 ปีต่อมาเจมส์ แคมเมรอนผู้กำกับหนังดังอย่างไททานิกและอวตารลงไปคนเดียวในปี 2012 เขาอยู่ที่ก้นมหาสมุทร3 ชั่วโมงถ่ายวิดีโอเก็บตัวอย่างและกลับขึ้นมาบอกว่ามันเหมือนอยู่บนดาวดวงอื่นแต่ตลกไหมมันอยู่บนดาวดวงเดียวกับเราอยู่แค่เราไม่เคยไปถึงรู้ไหมว่า 95% ของมหาสมุทรโลกยังไม่มีใครสำรวจ 95% ของจักรวาลคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร Dark Matter และ Dark Energy บังเอิญหรือมันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติว่าไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนเราก็จะเจอความไม่รู้ที่ใหญ่กว่าสิ่งที่เรารู้เสมอแต่ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้มาดูกันก่อนว่าความมืดทั้งสองแบบนี้มันเหมือนกันยังไงมันเริ่มจากข้างล่างก่อนMariana Trench ร่องลึกมาเรียนาจุดที่ลึกที่สุดบนโลกลึก11 กิโลเมตรลองนึกภาพดูนะตึกใบหยกสูงประมาณ300 เมตรถ้าเอามาซ้อนกัน36 ตึกนั่นคือความลึกของ Mariana Trench ถ้าเอา Mount Everest ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเอาไปจมใน Mariana Trench ยอดเขาจะยังอยู่ใต้น้ำอีก2 กิโลเมตรและที่นั่นแสงส่องไปไม่ถึงความดันสูงกว่าผิวน้ำ 1,000 เท่ามืดสนิทเย็นเยือกแต่รู้ไหมมันไม่ได้ว่างเปล่ามหาสมุทรแบ่งออกเป็น5 โซนแรก Sunlight Zone ตั้งแต่ผิวน้ำถึง200 เมตรนี่คือที่เรารู้จักมีแสงมีสีมีปลาสวยๆโซนที่2 Twilight Zone 200 ถึง 1,000 เมตรแสงอาทิตย์เริ่มจางเหลือแค่สีฟ้าอ่อนๆสัตว์ที่นี่เริ่มมีตาใหญ่ขึ้นเพื่อรับแสงที่เหลือน้อยส่วนที่3 Midnight Zone 1,000 ถึง 4,000 เมตรไม่มีแสงเลยมืดสนิททุกอย่างต้องทำแสงเองโซนที่4 Abyssal Zone 4,000 ถึง 6,000 เมตรแรงดันมหาศาลใกล้0 องศาและโซนสุดท้าย Hadal Zone 6,000 เมตรลงไปที่นี่คือ Mariana Trench ดินแดนที่ลึกที่สุดบนโลกที่ก้นมหาสมุทรในที่ที่ไม่ควรมีอะไรรอดมีสิ่งมีชีวิตอยู่เต็มไปหมดปลาที่ทำแสงได้เอง Bioluminescence หมึกยักษ์ที่ไม่เคยมีใครเห็นตัวเป็นๆสัตว์ที่หน้าตาเหมือนมาจากดาวอื่นและที่บ้าที่สุดพวกมันไม่ต้องการดวงอาทิตย์เลยปกติเราเรียนมาว่าชีวิตต้องการแสงอาทิตย์พืชใช้แสงสังเคราะห์สัตว์กินพืชทุกอย่างเชื่อมกับดวงอาทิตย์แต่ที่ก้นทะเลมี Hydrothermal Vents ปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลที่พ่นน้ำร้อน 400 องศาพร้อมแร่ธาตุและสิ่งมีชีวิตที่นั่นใช้พลังงานจากโลกไม่ใช่จากดวงอาทิตย์ลองคิดดูนะถ้าชีวิตไม่ต้องการแสงอาทิตย์จริงแล้วมันต้องการอะไรลองมาดูสิ่งมีชีวิตที่ก้นทะเลกัน Anglerfish ปลาตกเบ็ดมันมีไฟที่หัวเหมือนเบ็ดตกปลาล่อเหยื่อเข้ามาหาแล้วก็งับ Giant Squid
หมึกยักษ์ตาใหญ่เท่าจานอาหารเพื่อมองเห็นในความมืด Barrel-eye fish ปลาที่หัวใสเห็นสมองข้างในมีตาชี้ขึ้นมองด้านบน Gulper eel ปลาไหลที่ปากใหญ่กว่าตัวกลืนเหยื่อที่ใหญ่กว่าตัวเองได้ทั้งตัว แต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือ tube worms หนอนท่อที่อยู่รอบๆ hydrothermal vents พวกมันยาวได้ถึง 2 เมตร และไม่มีปาก ไม่มีกระเพาะ ไม่กินอะไรเลย แล้วมันอยู่ได้ยังไง ข้างในตัวมันเต็มไปด้วยแบคทีเรียที่แปลงสารเคมีจากเวนต์เป็นพลังงาน มันเป็นซิมไบโอซิส ความสัมพันธ์พึ่งพากัน นอนให้บ้าน แบคทีเรียให้อาหาร ไม่ต้องการดวงอาทิตย์เลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าชีวิตไม่ต้องการดวงอาทิตย์ ถ้ามันต้องการแค่น้ำ พลังงาน และเวลา แล้วรู้ไหมว่าอะไรมีทั้ง 3 อย่าง ยูโรปา ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี มหาสมุทรใต้น้ำแข็ง มีไฮโดรเทอร์มัลเวนส์เอนเซลาดัส ดวงจันทร์ของดาวเสาร์พ่นน้ำออกมาจากใต้ผิว มีส่วนผสมของชีวิต และอาจจะอีกพันล้านดาวที่เรายังไม่รู้จัก ถ้าชีวิตเกิดได้ในความมืดของก้นทะเลโลก ทำไมจะเกิดไม่ได้ในความมืดของดาวอื่น ความมืดใต้เท้ากับความมืดในอวกาศ มันอาจเป็นความมืดเดียวกัน มาพูดถึงยูโรปากันหน่อย ดวงจันทร์ดวงนี้เล็กกว่าดวงจันทร์ของเรานิดหน่อย แต่มีน้ำมากกว่าโลกทั้งใบ ใต้ผิวน้ำแข็งหนา 15-25 กิโลเมตร มีมหาสมุทรลึก 100 กิโลเมตร และรู้ไหม เราเห็นน้ำพุ่งออกมาจากผิว นั่นหมายความว่ามีพลังงานข้างใน มีน้ำเหลว มีแร่ธาตุ ทุกอย่างที่ชีวิตต้องการ NASA กำลังจะส่งยาน Europa Clipper ไปสำรวจในปี 2024 บางทีเราอาจจะพบว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว Enceladus ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ดวงจันทร์เล็กๆของดาวเสาร์ ยานคาซินีบินผ่านน้ำที่พุ่งออกมาจากผิว และพบอะไรรู้ไหม น้ำ ไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ซิลิก้า ส่วนผสมเดียวกับที่พบรอบไฮโดรเทอร์มัลเวนส์บนโลกที่มีชีวิตอยู่ Enceladus อาจมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ในความมืดใต้น้ำแข็งเหมือนก้นทะเลโลก ทีนี้มาดูข้างบนบ้าง อวกาศ ความว่างเปล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลที่เราสังเกตได้ กว้าง 93,000 ล้านปีแสง มีกาแล็กซี่ประมาณ 2 ล้านล้านกาแล็กซี่ แต่ละกาแล็กซี่มีดาวประมาณ 100,000 ล้านดวง ลองคิดดูนะ ถ้าคุณนับ 1 ดาวต่อ 1 วินาที ไม่หยุดพัก ไม่นอน คุณจะใช้เวลา 3,000 ปี แค่นับดาวในทางช้างเผือกกาแล็กซี่เดียว และทางช้างเผือกเป็นแค่1 ใน 2 ล้านล้านกาแล็กซี่ แต่รู้ไหม แม้จะมีดาวมากขนาดนั้น ส่วนใหญ่ของอวกาศคือความว่างเปล่า ถ้าจักรวาลเป็นห้องขนาดตึก 100 ชั้น สสารทั้งหมดที่มีจะเท่ากับเม็ดทรายเม็ดเดียว ที่เหลือคือความมืดและความว่าง ลองนึกภาพดูอีกแบบ ระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวข้างเคียง Proxima Centauri ห่างกัน 4.2 ปีแสง ถ้าดวงอาทิตย์เท่าลูกบาสเกตบอลในกรุงเทพ Proxima Centauri จะอยู่ที่ปารีส และระหว่างนั้นคือความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แต่ท่ามกลางความว่างนั้น มีจุดเล็กๆ จุดหนึ่ง ที่เรียกว่าโลก และบนโลกมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถสงสัยได้ว่าความว่างนั้นคืออะไร ลองคิดดูนะ ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล ส่วนใหญ่คือความว่าง ไม่มีอะไร แต่มีจุดเล็กๆ ที่สสารจัดเรียงตัวเอง จนกลายเป็นสิ่งที่มองขึ้นไปแล้วถามว่าทำไม นั่นคือคุณคือจักรวาลส่วนเล็กๆ ที่ตื่นขึ้นมา และถามคำถามเกี่ยวกับตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าอวกาศมืดขนาดนั้น แล้วมหาสมุทรล่ะ มันมืดแค่ไหน มาเปรียบเทียบกันดู อวกาศว่างเปล่า 99.999999999% มืดสนิท ยกเว้นจุดที่มีดาว เย็นยะเยือก-270 องศา เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ ก้นมหาสมุทร มืดสนิทตั้งแต่ 1,000 เมตรลงไป เย็นใกล้0 องศา แรงดันมหาศาล เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้ เห็นอะไรคล้ายๆกันไหม ทั้งสองที่ มืด เย็น และเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ มันเหมือนกันจนหน้าขนลุก และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมคิดหนัก บางทีจักรวาลกับมหาสมุทรมันไม่ใช่สองสิ่งที่ต่างกัน มันอาจเป็นสิ่งเดียวกัน แค่มองจากคนละมุม ลองคิดดูนะ ปลาที่อยู่ก้นทะเลมองขึ้นไป มันเห็นความมืด เห็นน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด
มันไม่รู้ว่ามีข้างบน มีท้องฟ้า มีดาว มีเราสำหรับปลาตัวนั้น ผิวน้ำก็คือท้องฟ้าของมัน และเหนือผิวน้ำคือสิ่งที่มันจินตนาการไม่ได้ แล้วเราล่ะ เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เราเห็นดาว เห็นกาแล็กซี่ เห็นความมืด แต่เรารู้ไหมว่าข้างบนของเรามีอะไร ถ้าปลาไม่รู้ว่ามีโลกนอกน้ำ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า เรารู้ว่าข้างนอกจักรวาลมีอะไร บางทีเราก็เป็นแค่ปลาในมหาสมุทรที่เรียกว่าจักรวาล และยิ่งมองลึกลงไป ยิ่งเห็นว่าทุกอย่างเชื่อมกัน แพทเทิร์นที่เราเห็นในธรรมชาติมันซ้ำกันทุกที่ กระแสน้ำในมหาสมุทรเหมือนกับกระแสแก๊สในเนบิวลาฝูงปลาว่ายเป็นลูกบ่อเหมือนกับดาวรวมตัวกันเป็นกระจุกป่าสาหร่ายไหวในกระแสน้ำเหมือนกับแม่แก๊สในอวกาศไหวในสนามแรงโน้มถ่วงมันเหมือนกันเพราะมันเป็นฟิสิกส์เดียวกันกฎของธรรมชาติใช้ได้ทั้งบนโลกและทั่วจักรวาลและถ้าคิดให้ลึกกว่านั้นน้ำในตัวคุณน้ำในมหาสมุทรและน้ำบนดาวอื่นมันมาจากที่เดียวกันเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนดาวหางพุ่งชนโลกพาน้ำมาจากอวกาศกลายเป็นมหาสมุทรและน้ำนั้นตอนนี้อยู่ในตัวคุณคุณไม่ได้แค่อยู่บนโลกคุณเป็นโลกคุณเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรและมหาสมุทรเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลทุกอย่างเชื่อมกันตั้งแต่น้ำหยดเล็กๆในเลือดคุณไปจนถึงน้ำแข็งบนดวงจันทร์ของดาวเสาร์น้ำไม่ได้มีแค่บนโลกเราพบน้ำทุกที่ในจักรวาลน้ำแข็งบนดาวอังคารน้ำเหลวใต้ผิวยูโรปาและเอนเซลาดัสน้ำในรูปไอบนดาวศุกร์น้ำในเมฆของจูปิเตอร์และแซตเทิร์นแม้แต่ในอวกาศว่างเปล่าก็มีโมเลกุลน้ำลอยอยู่เราเคยพบเมฆน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวาลอยู่รอบๆเควซ่า APM 08279-5255 น้ำมากกว่าน้ำบนโลก140ล้านล้านเท่าน้ำคือสิ่งที่เชื่อมทุกอย่างและน้ำนั้นอยู่ในตัวคุณแต่เดี๋ยวก่อนมีเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกทุกครั้งที่คิดถึงธาตุในร่างกายคุณเหล็กคาร์บอนออกซิเจนมันไม่ได้เกิดบนโลกมันเกิดในใจกลางดาวฤกษ์ที่ระเบิดเมื่อหลายพันล้านปีก่อนดาวดวงนั้นตายแล้วธาตุที่มันสร้างกระจายออกไปในจักรวาลบางส่วนรวมตัวกันเป็นโลกบางส่วนกลายเป็นมหาสมุทรและบางส่วนกลายเป็นคุณมาดูกันว่าธาตุอะไรในตัวคุณมาจากไหนไฮโดรเจน 10% ของตัวคุณเกิดจากบิ๊กแบงเมื่อ 13,800 ล้านปีก่อนมันเป็นธาตุที่เก่าแก่ที่สุดในร่างกายคุณคาร์บอนธาตุหลักของชีวิตเกิดในใจกลางดาวยักษ์แดงเมื่อหลายพันล้านปีก่อนออกซิเจนที่คุณหายใจเกิดจากดาวมวลสูงก่อนตายเหล็กในเลือดคุณเกิดในใจกลางดาวที่กำลังจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาแคลเซียมในกระดูกเกิดจากการชนกันของดาวนิวตรอนทุกอะตอมในร่างกายคุณมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันล้านปีเหล็กในเลือดคุณเคยอยู่ในใจกลางดาวที่ระเบิดน้ำในตัวคุณเคยลอยอยู่ในอวกาศทุกอะตอมในร่างกายคุณมีอายุหลายพันล้านปีคุณไม่ได้ดูดวงดาวคุณเป็นดวงดาวคุณคือดาวที่ตายไปแล้วที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งและตอนนี้กำลังมองกลับไปที่บ้านเก่านั่นคือความหมายของการมีชีวิตอยู่คุณคือจักรวาลที่รู้ตัวเองคุณคือมหาสมุทรที่ถามคำถามคุณคือสะพานระหว่างความมืดทั้งสองและตอนนี้กลับมาที่คำถามแรกทำไมเรามองขึ้นฟ้ามากกว่ามองลงน้ำบางทีมันไม่ใช่เรื่องของทิศทางมันอาจเป็นเรื่องของความหวังเรามองขึ้นฟ้าเพราะเราอยากรู้ว่ามีใครอยู่ไหมเราอยากรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวแต่บางทีคำตอบอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่ข้างล่างแต่ตรงนี้ข้างในถ้าเราคือจักรวาลที่รู้ตัวเองถ้าเราคือดาวที่ตายแล้วกลับมามีชีวิตถ้าเราเชื่อมกับทุกสิ่งตั้งแต่ก้นทะเลถึงขอบจักรวาลแล้วเราจะเหงาได้ยังไงเราไม่ได้อยู่ในจักรวาลเราเป็นจักรวาลและจักรวาลไม่เคยอยู่คนเดียวมันอยู่กับตัวเองตลอดเวลาทุกครั้งที่คุณมองดาวคุณกำลังมองบ้านเก่าทุกครั้งที่คุณฟังเสียงทะเลคุณกำลังฟังเสียงของตัวเองแล้วพวกเราคิดยังไง
ความมืดใต้เท้ากับความมืดเหนือหัวมันเหมือนกันไหมและถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งของทั้งสองเราคืออะไรกันแน่บอกกันในคอมเมนต์นะผมอยากรู้ว่าพวกเราคิดยังไงคืนนี้ก่อนนอนลองมองออกไปนอกหน้าต่าง ถ้าเห็นดาวให้รู้ว่าคุณกำลังมองบ้านเก่าธาตุในตัวคุณเคยอยู่ที่นั่นถ้าได้ยินเสียงทะเลให้รู้ว่าคุณกำลังฟังเสียงตัวเองน้ำในตัวคุณเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรและถ้าคุณรู้สึกเล็กจิ๋วท่ามกลางความกว้างใหญ่ให้รู้ว่านั่นไม่ใช่เรื่องน่าเศร้ามันคือเรื่องน่าทึ่งเพราะในจักรวาลที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ในเวลาที่ยาวนานขนาดนี้มีช่วงเวลาสั้นๆที่สสารจัดเรียงตัวเองจนกลายเป็นสิ่งที่ถามคำถามได้สิ่งนั้นคือคุณและนั่นคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ว่าจักรวาลมีอยู่แต่ว่ามีคนรู้ว่าจักรวาลมีอยู่ครั้งหน้าเราจะลงไปลึกกว่านี้อีกไปยูโรปาดวงจันทร์ที่อาจมีมหาสมุทรใต้น้ำแข็ง100กิโลเมตรที่นั่นในความมืดสนิทอาจมีสิ่งมีชีวิตกำลังสงสัยเหมือนกันว่ามีใครอยู่ข้างนอกไหมถ้าพวกเราชอบสำรวจสิ่งที่ไม่มีใครรู้กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งเจอกันคลิปหน้าที่ไหนสักแห่งระหว่างดาวกับปลาและก่อนจากกันผมอยากให้ทุกคนลองคิดอะไรบางอย่างตอนนี้ในขณะที่คุณฟังอยู่แสงจากดาวที่คุณอาจเห็นคืนนี้ออกเดินทางมาหลายร้อยปีแล้วบางดวงอาจไม่มีอยู่แล้วด้วยซ้ำแต่แสงของมันยังเดินทางมาหาเราเหมือนกับข้อความจากอดีตและในขณะเดียวกันที่ก้นมหาสมุทรสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์กำลังมีชีวิตอยู่ด้วยพลังงานจากใจกลางโลกมันทำให้ผมสงสัยว่าความมืดอาจไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่ามันอาจหมายถึงความเป็นไปได้ที่เรายังมองไม่เห็นหลายคนบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โชคร้ายเพราะเราถูกทิ้งไว้บนก้อนหินเล็กๆท่ามกลางความว่างเปล่าอันไม่มีที่สิ้นสุดแต่ผมคิดตรงกันข้ามเรากลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่โชคดีที่สุดเพราะเราเป็นสิ่งเดียวที่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราเป็นสิ่งเดียวที่ถามได้ว่าทำไมและเราเป็นสิ่งเดียวที่หาคำตอบได้นั่นไม่ใช่คำสาปนั่นคือพรสวรรค์และตอนต่อไปเราจะพาทุกคนไปที่ลึกลับกว่านี้อีกยูโรปาดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสบดีใต้ผิวน้ำแข็งหนา15กิโลเมตรมีมหาสมุทรที่ลึกกว่ามหาสมุทรบนโลกทุกแห่งรวมกันและที่นั่นอาจมีสิ่งมีชีวิตกำลังว่ายอยู่ในความมืดเหมือนกับปลาที่ก้นทะเลของเราแต่มันอยู่ห่างจากโลกหลายร้อยล้านกิโลเมตรถ้าเราพบชีวิตบนยูโรปามันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เราคิดเกี่ยวกับจักรวาลเพราะมันจะหมายความว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นครั้งเดียวมันเป็นสิ่งที่จักรวาลชอบสร้างแล้วถ้าจักรวาลชอบสร้างชีวิตแล้วจะมีใครอยู่ที่ไหนอีก EP 2 ยูโรปามหาสมุทรใต้น้ำแข็งเจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบถ้าคุณได้อะไรบางอย่างจากวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับและถ้ายังไม่ได้ติดตามกดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งไว้เพราะเราจะพาทุกคนไปสำรวจสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้ทุกสัปดาห์เจอกันครั้งหน้าที่ไหนสักแห่งระหว่างดวงดาวกับมหาสมุทรจักรวาล